มีเรื่องเล่าว่าลึกลงไปในอ่าวเบงกอลมีสิ่งมีชีวิตขนาดใหญ่แห่งยุคบรรพกาลนอนนิ่งสงบอยู่ในความมืดมิดของท้องทะเลเหตุการณ์ทั้งหมดเกิดขึ้นครั้งแรกในปี 1971 หลังจากได้รับแจ้งฉุกเฉินเกิดเหตุการณ์เรือประมงขนาดใหญ่2 ลำจากบังกลาเทศและลูกเรือจำนวน15 คนได้หายไปหลังจากการลอยลำในอ่าวเบงกอลใกล้ชายฝั่งอินเดียเหตุการณ์ดังกล่าวจึงได้รับความสนใจจากสื่ออย่างมากเนื่องจากเกรงว่าเกิดจากการลุกรานและปัญหาทางการเมืองระหว่างประเทศอีกทั้งยังไม่สามารถค้นหาเรือที่สูญหายได้จึงเป็นแรงกระตุ้นให้สื่อเกิดความสนใจมากยิ่งขึ้นในขณะนั้นเจ้าหน้าที่จากทางการได้ออกสำรวจจุดที่เรือทั้ง2 ลำได้หายไปนักวิจัยของ SCP ที่ประจำอยู่ในโกกาตาได้พบเหตุการณ์ความคล้ายคลึงกันระหว่างการหายตัวไปของเรือประมงและลูกเรือครั้งนี้กับอีกเหตุการณ์หนึ่งที่เคยเกิดขึ้นมาแล้วเมื่อ2 ปีก่อนจึงได้ส่งรายงานไปยังสำนักงานใหญ่เป็นเหตุให้สำนักงานใหญ่ SCP ส่งทีมงานปฏิบัติการลงพื้นที่โดยทำงานร่วมกับทางทีมต่อต้านภัยพิบัติ Marriott Patcher ด้วยการค้นหาอย่างละเอียดโดยทีม Marriott Patcher จึงได้รู้ถึงตำแหน่งของเรือทั้ง2 ลำพร้อมกับมวลสารปริศนาบางอย่างโดยพบลึกลงไปในใต้ทะเลของอ่าวเบงกอลในการปฏิบัติการครั้งนั้นโดยชุดทีมนักประดาน้ำได้ลงไปสำรวจอย่างละเอียดและได้เจอเรือที่หายไป2 ลำจมอยู่จากจุดหนึ่งจากไกลๆขณะนั้นนักประดาน้ำทั้ง2 คนได้สังเกตมองเห็นบางสิ่งในความมืดที่กำลังเคลื่อนที่และไม่นานสิ่งนั้นมันได้ขยับตัวมากขึ้นจนได้เห็นเป็นลักษณะหัวของสิ่งมีชีวิตบางอย่างที่มีขนาดใหญ่มหึมานักประดาน้ำจึงรีบกลับขึ้นมารายงานถึงสิ่งที่เกิดขึ้นจึงทำให้องค์กรมีการเปลี่ยนแผนดำเนินการสำรวจใหม่ทั้งหมดครั้งนี้องค์กร SCP ได้มอบหมายให้ทีมเซเวียร์สกายหน่วยชำนาญการด้านสำรวจใต้ทะเลลึกเป็นทีมปฏิบัติการโดยผู้บัญชาการประจำเรือดำน้ำเซเวียร์สกายได้แจ้งทีมนักประดาน้ำของตนให้ทราบว่าเจ้าสิ่งนี้ถูกเรียกว่า SCP-3000 และมันไม่มีการเคลื่อนไหวเป็นเวลา3 อาทิตย์แล้วนับจากครั้งแรกที่ถูกค้นพบโดยนักประดาน้ำทีม Marriott Patcher การปฏิบัติงานลงไปสำรวจรอบนี้จะประกอบด้วยกลุ่มเรือดำน้ำจำนวน4 ลำและชุดทีมนักประดาน้ำทั้งหมด20 คนโดยจะมีนักประดาน้ำ3 คนที่มีประสบการณ์มากที่สุดในการทำหน้าที่เข้าไปสำรวจ SCP-3000 ในระยะใกล้โดยทั้ง3 คนนี้ประกอบด้วยแอร์ฟาบาโวและฟ็อกทอสนักประดาน้ำทั้งหมดใส่ชุดประดาน้ำทนแรงดันสูงเครื่องมือสื่อสารและทุกคนต้องผูกเชือกเคเบิลโยงที่ติดกับเรือดำน้ำเข้ากับตัวเองในกรณีฉุกเฉินโดยนักประดาน้ำทั้งหมดถูกปล่อยจากเรือดำน้ำห่างจากหัวของ SCP-3000 ประมาณ500 เมตรเมื่อเริ่มปฏิบัติการทั้งอัลฟาบาโวฟ็อกทอสได้ว่ายเข้าไปใกล้ SCP-3000 ผ่านสารบางอย่างที่ลอยอยู่รอบๆซึ่งสารประหลาดนี้ยังคงเหลืออยู่จากเมื่อ3 อาทิตย์ก่อนในระหว่างที่ทั้ง3เริ่มเข้าใกล้ SCP-3000 ในระยะ300 เมตรทั้ง3 คนเริ่มมีความผิดปกติบางอย่างเริ่มจากการสื่อสารภายในทีมโดยจำชื่อตัวเองไม่ได้หรือเรียกชื่อนักประดาน้ำคนอื่นผิดเริ่มมีการสับสนปวดหัวขาดสติบางครั้งแต่ผู้บัญชาการได้แจ้งว่านี่อาจเป็นปฏิกิริยาของสารบางอย่างที่ลอยกระจายอยู่รอบๆ SCP-3000 และยืนยันให้ทั้งอัลฟาบาโวฟ็อกทอสปฏิบัติการต่อไปและได้สอบถามทีมให้ตรวจเช็คเชือกเคเบิลที่โยงทีมเข้ากับตัวเรืออัลฟาหัวหน้าทีมได้ยืนยันว่าเชือกยังอยู่ในสภาพนี้ผู้บัญชาการได้ดูจากเรดาร์และแจ้งกับทีมนักประดาน้ำทั้ง3 คนว่าในอีก150 เมตรทั้ง3จะได้เห็น SCP-3000
ทั้งสามได้ดำน้ำลึกลงไปผ่านซอกหินขนาดใหญ่อย่างระมัดระวังโดยฟอกท็อตนำหน้าไปก่อนบรรยากาศขณะนั้นเริ่มมืดสลัวน้ำมีอุณหภูมิที่เย็นมีสิ่งมีชีวิตเล็กๆว่ายโดยรอบทันใดนั้นฟอกท็อตได้เจอกับดวงตาสีน้ำเงินเข้มผ่านความมืดสลัวดวงตาที่ค่อยๆเปิดกว้างมองมาที่ตัวฟอกท็อตทั้งฟอกท็อตและ SCP-3000 ต่างจ้องมองกันฟอกท็อตรายงานผู้บัญชาการทันทีด้วยน้ำเสียงที่ตื่นตระหนกเรดาร์ในเรือดำน้ำสเตเวียสกายได้แจ้งเตือนถึงการเคลื่อนตัวของ SCP-3000 ทันทีโดย SCP-3000 เคลื่อนตัวโดยรอบของอัลฟาบาโวฟอกท็อตเรดาร์สามารถจับการเคลื่อนไหวได้วงกว้างขึ้นทำให้เห็นขนาดที่ใหญ่โตของ SCP-3000 ผู้บัญชาการรับรู้ถึงปฏิกิริยาบางอย่างของ SCP-3000 ว่านี่อาจเป็นภัยอันตรายที่กำลังจะเกิดขึ้นกับลูกทีมของเขาผู้บัญชาการแจ้งให้ทั้ง3คนและคนอื่นกลับโดยด่วนแต่ดูเหมือนบางอย่างทำให้ระบบการสื่อสารขัดข้องขณะนั้นอัลฟาได้บอกกลับมาว่า SCP-3000 มันกำลังอ้าปากบาโวได้บอกให้ฟอกท็อตหนีออกมาทันใดนั้นสายเคเบิลที่ติดกับเรือดำน้ำของฟอกท็อตก็ถูกดึงจนตึงวิทยุของฟอกท็อตเงียบลงแต่มีเสียงของการดิ้นรนผ่านวิทยุสื่อสารของบาโวและอัลฟาแล้ววิทยุสื่อสารของทั้งสองเงียบลงอีกครั้งพร้อมกันกับเชือกล่ามที่ติดอยู่กับเรือดำน้ำถูกดึงออกจากเรือและหายไปผู้บัญชาการได้พยายามติดต่ออยู่สักพักใหญ่แล้วบาโวตอบกลับมาบาโวบอกว่า SCP-3000 ได้กินฟอกท็อตเข้าไปแล้วและคิดว่าอัลฟาคงตายแล้วด้วยเช่นกันบาโวบอกว่าตัวเขามีอาการเจ็บหัวเหมือนกับหัวจะระเบิดและตอนนี้เขาได้เห็น SCP-3000 กำลังเคลื่อนที่อยู่ในตะกอนที่ฟุ้งเหมือนหมอกและมันได้หยุดลงแล้วโดยมันทำเพียงอ้าปากค้างไว้ลักษณะเหมือนมันเพิ่งกินเสร็จมีของเหลวบางอย่างไหลซึมผ่านผิวหนังบริเวณหัวของมันแล้วค่อยๆฟุ้งออกมากระจายโดยรอบบาโวพูดต่อว่าแค่มองของเหลวพวกนี้ก็ทำให้ตัวเขารู้สึกเหมือนกำลังอยู่ในห้องที่กำลังหมุนเขารู้สึกคลื่นไส้สมองทำงานผิดปกติและบาโวได้หัวเราะเหมือนคนเสียสติผู้บัญชาการบอกว่ากำลังจะส่งทีมเข้าไปช่วยแต่บาโวแจ้งว่าเขาต้องการไปเก็บตัวอย่างสารประหลาดก่อนบาโวได้พยายามเข้าไปเก็บสารนั้นและเมื่อเขาเก็บตัวอย่างสารได้มาแล้วจึงทำการติดอุปกรณ์เก็บสารตัวอย่างเข้ากับระบบทุนลอยตัวแล้วปล่อยให้มันลอยขึ้นไปเหนือน้ำและบอกกับผู้บัญชาการว่าอย่าให้ใครเข้าใกล้กับของเหลวนี้และไม่ต้องส่งใครมารับตัวเขาเพราะเขากำลังจะตายบาโวหัวเราะเบาๆอีกครั้งและได้พูดประโยคสุดท้ายว่าอย่าส่งใครมาที่นี่อีกและทุกอย่างก็เงียบสนิทไปกับความมืดมิดใต้ท้องทะเลซึ่งเหตุการณ์นี้เป็นจุดเริ่มต้นของการศึกษาและเก็บข้อมูลของ SCP-3000 อย่างจริงจังมาโดยตลอดจนองค์กรได้ชุดข้อมูลรายละเอียดต่างๆของ SCP-3000 เพิ่มมากขึ้นรายละเอียด SCP-3000 SCP-3000 มีขนาดที่ใหญ่มากมีลักษณะคล้ายปลาไหลมารยักษ์แต่มีขนาดที่ใหญ่กว่าหลายเท่าโดยความยาวทั้งหมดของ SCP-3000 นั้นไม่สามารถระบุได้แต่มีการตั้งสมมติฐานขนาดของ SCP-3000 อยู่ระหว่าง 600 ถึง 900 กิโลเมตรหัวของ SCP-3000 วัดแล้วมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 2.5 เมตรและส่วนต่างๆของร่างกายมีขนาดเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 10 เมตรโดยทั่วไปแล้ว SCP-3000 เป็นสิ่งมีชีวิตที่อยู่ประจำที่ส่วนมากทำเพียงแค่ขยับส่วนหัวเพื่อตอบสนองต่อสิ่งเร้าบางอย่างหรือระหว่างการกินอาหารเท่านั้นร่างกายส่วนใหญ่แน่นิ่งอยู่รอบๆเนินหินถูกปกคลุมด้วยตะกอนโดยแทบไม่มีการเคลื่อนไหว SCP-3000 กินเนื้อเป็นอาหารและแม้จะมีลักษณะนิสัยที่จะอยู่ประจำที่แต่ SCP-3000 ก็สามารถเคลื่อนที่ได้อย่างรวดเร็วเพื่อจัดการเหยื่อแม้จะมีขนาดใหญ่แต่ก็มีการตั้งสมมติฐานว่า SCP-3000 ไม่จำเป็นต้องมีปัจจัยยังชีพเพื่อรักษาระบบการทำงานของมันในขณะที่ SCP-3000 กินเหยื่อมันจะขับสารสีเทาเข้มออกมาผ่านผิวหนัง
โดยองค์กร SCP ตั้งรหัสให้กับสารสีเทานี้ว่า Y909 ในปัจจุบันยังไม่ทราบผลลัพธ์สุดท้ายของกระบวนการย่อยอาหารของมัน SCP-3000 คือสิ่งมีชีวิตที่ส่งผลความผิดปกติด้านการรับรู้ระดับ 7 ทั้งการมอง SCP-3000 โดยตรงหรืออยู่ในระยะของ SCP-3000 อาจทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลงทางจิตใจอย่างรุนแรงต่อผู้ที่มอง เช่นเดียวกับบุคคลที่อยู่ในระยะของ SCP-3000 จะมีอาการปวดศีรษะที่อธิบายไม่ได้ หวาดระแวง กลัว ตื่นตระหนกแบบทั่วไป และสูญเสียหรือถูกดัดแปลงความทรงจำ การทดลอง การเก็บสาร Y909 ประโยชน์ของสารประกอบ Y909 เดิมถูกค้นพบโดยดร.อดัม โพลิเตอร์ผู้ล่วงลับ การผสมส่วนประกอบเข้ากับสาร Y909 ทำให้มีผลในการลบความทรงจำที่มีความประสิทธิภาพ และมีผลในระยะยาว ทางองค์กรมีความต้องการใช้งาน Y909 อย่างต่อเนื่อง เพื่อนำไปใช้ในการปฏิบัติภารกิจต่างๆขององค์กรทำให้ต้องมีการเก็บสารเผื่อสำรองไว้ถึงอนาคต อีกทั้งทีมวิจัยยังไม่สามารถสังเคราะห์สารประกอบนี้ได้ด้วยเหตุนี้จึงมีความจำเป็นในการรวบรวมสารประกอบนี้จาก SCP-3000 องค์กรจึงมีขั้นตอนของการเก็บสารจาก SCP-3000 ดังนี้ 1. ทีมปฏิบัติการในฟิชเชอร์แมนมีหน้าที่เตรียมผู้ทดลองสำหรับส่งไปยังสถานที่ให้อาหาร ผู้ทดลองในระดับนี้คลาสแต่ละคนจะได้รับยากล่อมประสาทและติดตั้งชุดดำน้ำแรงดันสูง จากนั้นผู้ทดลองจะถูกผูกไว้กับยานพาหนะควบคุมทางไกลหรือเรียกว่า RV เมื่อถึงตำแหน่งแล้ว RV ทำการลากกลุ่มทดลองไปยังสถานที่ให้อาหาร เมื่อไปถึงสถานที่ให้อาหาร RV จะปลดสายโยงออกและกลับไปที่เรือดำน้ำอีเทอร์มิต้า 2. ตลอดระยะระหว่างนี้ ผู้บัญชาการประจำเรือดำน้ำอีเทอร์มิต้าควรตรวจสอบตำแหน่งของ SCP-3000 และปรับเส้นทางหาก SCP-3000 นั้นเริ่มย้ายออกจากสถานที่ให้อาหาร 3. บุคลากรบนอีเทอร์มิต้าจะคอยตรวจสอบ SCP-3000 ระหว่างการให้อาหารในช่วงเวลานี้ไม่อนุญาตให้บุคลากรออกจากอีเทอร์มิต้าโดยไม่ได้รับอนุญาตจากผู้บัญชาการ 4. เมื่อ SCP-3000 กินเหยื่อทั้งหมดและถึงจุดหนึ่งหลังจากการบริโภค SCP-3000 จะเริ่มขับสาร Y909 ออกมาจากบริเวณใกล้กับส่วนหน้าสุด 5. ทีมนักประดาน้ำลึกเฉพาะทางจะต้องออกจากเรือดำน้ำอีเทอร์มิต้าผ่านทางแอร์ล็อกท้ายเรือและการเข้าไปรวบรวม Y909 จะต้องเกิดขึ้นในช่วงย่อยอาหารของ SCP-3000 ซึ่งปัจจุบันเชื่อกันว่าคือประมาณ 2 ชั่วโมงครึ่งหลังจากกินเหยื่อเสร็จทีมประดาน้ำจะเข้าไปเก็บสารในช่วงนี้ซึ่งเป็นช่วงเวลานี้ผลกระทบทั่วไปของ SCP-3000 ลดลงอย่างมาก 6. หลังจากรวบรวม Y909 เสร็จแล้วบุคลากรจะต้องถ่ายโอนสารที่เก็บรวบรวมไปยังภาชนะที่ปลอดภัยก่อนที่จะกลับสู่พื้นผิวผู้บัญชาการอีเทอร์มิต้าต้องตรวจสอบสารตลอดการขนส่งมาตรการกักกันพิเศษพื้นที่กักกัน SCP-3000 ปัจจุบันเป็นพื้นที่ของอ่าวเบงกอลมีเส้นผ่านศูนย์กลางประมาณ 500 กิโลเมตรซึ่งมีการลาดตระเวนเป็นประจำโดยเรือเดินสมุทรของสถาบันไม่อนุญาตให้พลเรือนทั่วไปดำน้ำหรือแล่นเรือในพื้นที่กักกันเรือของทีมอีเทอร์มิต้าจะคอยตรวจสอบอยู่ที่ตำแหน่งส่วนที่สำคัญที่สุดของ SCP-3000 ซึ่งปัจจุบันตั้งอยู่ภายในเนินตะกอนลูกพัดของแม่น้ำคงคาอยู่ใต้อ่าวประมาณ 700 เมตรอีเทอร์มิต้าได้รับมอบหมายให้ปฏิบัติตามมาตรการ AirSac และระเบียบการรับพนักงานบนเรือจะเป็นไปตามแนวทางของมาตรการ AirSac เช่นกันไม่ว่าในกรณีใดๆห้ามบุคคลทุกคนมีปฏิสัมพันธ์กับ SCP-3000 โดยไม่ได้รับอนุญาตขณะนี้ยังไม่มีวิธีรักษาที่ทราบแน่ชัดสำหรับกรณีการสัมผัสกับ SCP-3000 ด้วยเหตุนี้บุคคลที่ได้รับผลกระทบต้องได้รับการกักตัวและถูกกักกันเพื่อการประเมินผลต่อไป
บุคคลที่ประจำอยู่บนเรืออีเทอร์มิต้าไม่ได้รับอนุญาตให้ออกจากเรือ ยกเว้นปฏิบัติตามขั้นตอนที่จำเป็นของมาตรการแอร์แซกบุคคลที่ออกจากเรือโดยไม่ได้รับอนุญาตจะถือว่าสูญหาย บุคคลที่เชื่อว่ามีการติดต่อพบเห็นกับ SCP-3000 จะถูกกักตัวที่ไซ151 บุคคลที่ได้รับผลกระทบจากคุณสมบัติของ SCP-3000 จะถูกกักกันอย่างไม่มีกำหนด เพื่อนๆคิดว่า SCP-3000 ยังอยู่ที่อ่าวเบงกอลหรือเปล่าคะ พิมพ์บอกกระเทียมบ้างนะคะสำหรับวันนี้ กระเทียมขอขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมรับฟัง กระเทียมหมาต่างดาว กระเทียมขอตัวไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ